บ่ายวันหนึ่งในฤดูหนาวอิงจันยืนอยู่ที่มุมห้องเล็กๆของเธอห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าที่เธอสะสมจากตลาดนัดทุกเล่มถูกวางอย่างระมัดระวังราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความหมายของชีวิตในเมืองที่ดูเหมือนจะเร่งรีบจนลืมความฝันของผู้คนในมุมหนึ่งของห้องเธอพบสมุดเล่มหนึ่งที่เธอจะไม่ได้ว่าเคยซื้อมันดูเก่าจนปกเริ่มแตกออกจากกันและมีลายมือที่อ่านยากเขียนด้วยหมึกซีดๆว่าผู้กล้าที่กล้าฝันจงเดินเข้าสู่ปราสาทแห่งปัญญาปราสาทแห่งปัญญาอิงพึมพำเบาๆและพลิกดูหน้าต่อไปหากต้องการพบกับตัวตนที่แท้จริงจงเปิดประตูที่มองไม่เห็นทันใดนั้นสายลมเย็นเยือกก็พัดเข้ามาจากหน้าต่างที่ปิดสนิทมันพัดไปรอบตัวเธอราวกับจะเชิญชวนอิงมองไปรอบๆและทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนประตูไม้บานใหญ่ที่มีลวดลายแกะสลักซับซ้อนนี่มันอะไรกันฉันฝันไปหรือเปล่าประตูนั้นดูเก่าแก่แต่ยังคงความงดงามราวกับมันมีชีวิตลึกลับในตัวเองอิงลังเลก่อนจะเอื้อมมือไปแตะที่ลูกบิดและทันทีที่เธอทำเสียงสะท้อนก้องขึ้นในหัวเธอจงเดินเข้ามาถ้าเธอต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธออิงถอนหายใจลึกๆก่อนจะผลักประตูเข้าไปเมื่อเธอก้าวผ่านประตูแสงสีทองจ้าก็สาดเข้ามาและกลืนทุกสิ่งรอบตัวเธอทันใดนั้นเธอพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าที่ปกคลุมด้วยดอกไม้สีเงินและท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจากฟ้าครามเป็นสีม่วงจากสีม่วงเป็นสีส้มนี่คืออะไรอิงถามตัวเองเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆจากด้านหลังเธอหันไปมองและพบกับหญิงสาวที่สวมชุดคลุมสีดำคลิปทองดวงตาของเธอเป็นสีม่วงเข้มเหมือนประกายอัญมณีเส้นผมยาวของเธอเป็นสีเงินที่สะท้อนแสงจันทร์แม้ยามกลางวันยินดีต้อนรับสู่ปราสาทแห่งปัญญาฉันคือเลนอผู้พิทักษ์ของที่นี่เลนาเดินเข้ามาใกล้อิงจันรู้สึกได้ถึงออร่าที่ไม่เหมือนใครของเธอความสงบที่ลึกล้ำแต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายเธอคือใครแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอิงถามเสียงเธอสั่นเล็กน้อยเลนายิ้มมุมปากยกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแต่แฝงไว้ด้วยความลึกลับเธอถูกเลือกเพราะเธอมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่และปราสาทแห่งนี้จะช่วยปลดล็อกมันปลดล็อกแต่ฉันแค่คนธรรมดาอิงตอบเลนยกมือขึ้นเหมือนจะหยุดคำพูดของอิงไม่มีใครธรรมดาทุกคนมีพลังในตัวเองอยู่ที่ว่าจะกล้าเผชิญหน้ากับมันหรือไม่เลนอธิบายว่าปราสาทแห่งปัญญามีด่านทั้งหมด5 ด่านแต่ละด่านจะช่วยเปิดเผยศักยภาพและปัญญาของผู้กล้าที่ผ่านมันไปได้แต่ฉันต้องการอะไรจากเธอเลนพูดพร้อมกับมองตรงเข้าไปในดวงตาของอิงเธอต้องสัญญาว่าเธอจะไม่ถอยไม่ว่าปัญหาที่เธอเผชิญหน้าจะยากลำบากแค่ไหนอิงนิ่งไปสักครู่เธอไม่เคยคิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ในชีวิตธรรมดาของเธอแต่ในเวลาเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งในใจของเธอความกล้าที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนฉันสัญญาเลนายิ้มกว้างขึ้นดีเธอจะต้องการทั้งปัญญาและความกล้าหาญสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีอีกครั้งกลายเป็นสีทองที่ระยิบระยับปราสาทขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในสายตาของอิงปราสาทที่ดูเหมือนมันสร้างจากดาวและแสงแห่งปัญญา
นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางและบางทีอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเธอเลโนยื่นมือออกมาพร้อมหรือยังอิงมองเข้าไปในดวงตาของเลโนและเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันพร้อมประตูไม้บานใหญ่ปิดสนิทอยู่ตรงหน้าของอิงและเลนตัวประตูมีลวดลายแกะสลักที่คล้ายกระแสน้ำวนซึ่งส่องแสงสีทองจางๆนี่คือด่านแรกเลนอพูดด้วยเสียงที่นุ่มลึกและหนักแน่นอิงจ้องมองประตูด้วยความสงสัยแล้วข้างในนั้นมีอะไรเลนยิ้มอย่างลึกลับความมั่งคั่งและบทเรียนแรกของการเดินทางหากเธอผ่านมันไปได้เธอจะเข้าใกล้ศักยภาพของตัวเองอีกขั้นเลนอเอื้อมมือไปที่ประตูแล้วมันก็เปิดออกช้าๆด้วยเสียงแหลมเล็กเมื่อประตูเปิดออกอิงก็ต้องตะลึงกับภาพตรงหน้าห้องทั้งห้องส่องประกายระยิบระยับด้วยทองคำจำนวนมหาศาลทั้งเหรียญแท่งและเครื่องประดับกระจายอยู่ทั่วพื้นผนังประดับด้วยลวดลายคล้ายลายแทงที่สร้างจากทองคำแท้นี่มันมากเกินไปอิงกระซิบเธอก้มลงหยิบเหรียญขึ้นมาดูแต่มันกลับเบาเหมือนขนนกไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นทองจะมีค่าเลยนะพูดพร้อมหยิบเหรียญอีกเหรียญขึ้นมาและหักมันด้วยมือเดียวเผยให้เห็นแกนด้านในที่เป็นสีเทานี่ไม่ใช่ทองคำจริงอิงถามเลโนพยักหน้าใช่มันคือการลวงตาห้องนี้เต็มไปด้วยทองคำปลอมและมีทองคำแท้เพียงแค่1%ของทั้งหมดหน้าที่ของเธอคือค้นหามันอิงเริ่มเดินสำรวจห้องเธอหยิบทองคำชิ้นแล้วชิ้นเล่าแต่ทุกชิ้นที่เธอสัมผัสดูเหมือนจะเป็นของปลอมนี่มันเหมือนหาเข็มในกองฟางเธอถอนหายใจพลางมองไปที่เลนอทองคำแท้ไม่เพียงแค่ดูสวยงามแต่ยังต้องผ่านการทดสอบเลนอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยนัยสำคัญแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่ามันแท้หรือไม่เลนยิ้มนั่นคือสิ่งที่เธอต้องค้นหาบางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะไม่มองแค่เปลือกนอกแต่ต้องสัมผัสถึงแก่นแท้อิงนั่งลงบนพื้นเธอเริ่มสังเกตทองคำแต่ละชิ้นอย่างละเอียดมากขึ้นเธอเคาะมันกับพื้นฟังเสียงและลองใช้มือบิดฉันไม่รู้จะหาเจอไหมเธอพูดด้วยความท้อแท้เลโนเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอเคยได้ยินไหมว่าการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่ต้องมั่นคงคำพูดนั้นทำให้อิงฉุกคิดเธอเริ่มเปลี่ยนวิธีการเธอไม่พยายามรีบเร่งหยิบทองคำทุกชิ้นอีกต่อไปแต่ใช้เวลากับทองคำแต่ละชิ้นอย่างตั้งใจในที่สุดอิงก็หยิบทองคำชิ้นหนึ่งขึ้นมาและเมื่อเธอบิดมันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยน้ำหนักในมือเธอก็แตกต่างจากทองคำชิ้นอื่นๆนี่มันของจริงเธอพูดด้วยความตื่นเต้นเลนยิ้มดีมากทองคำแท้จะหนักกว่ามีความมั่นคงกว่าและไม่เปราะบางเหมือนของปลอมอิงเริ่มเก็บทองคำแท้ทีละชิ้นแม้จะเหนื่อยและใช้เวลานานแต่เธอก็พบว่าความพยายามที่ตั้งใจนั้นเริ่มให้ผลตอบแทนการเก็บเล็กผสมน้อยแบบนี้มันจะไปพออะไรกับความมั่งคั่งจริงๆอิงถามเลนอหัวเราะเบาๆเธอรู้ไหมว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเริ่มต้นจากอะไรอิงสายหัวมันเริ่มต้นจากการรู้จักคุณค่าของสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทองคำชิ้นแรกที่เธอหาเจอไม่ใช่แค่โลหะธรรมดาแต่มันคือความสามารถของเธอที่จะมองเห็นสิ่งสำคัญท่ามกลางสิ่งลวงตา
เมื่ออิงเก็บทองคำแท้ครบตามจำนวนที่ต้องการแสงสีทองเริ่มลอยขึ้นจากพื้นและเปลี่ยนเป็นรูปร่างของประตูบานใหม่นี่คือรางวัลของเธอสำหรับความพยายามในด่านนี้เลนาพูดแต่ฉันยังรู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากอิงพูดเพราะมองทองคำที่เธอเก็บมาเลนายิ้มอีกครั้งอย่าประเมินค่าของการเริ่มต้นต่ำเกินไปสิ่งที่เธอทำวันนี้จะเป็นหลักฐานสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตอิงมองทองคำในมือและเธอเริ่มเข้าใจการเริ่มต้นอย่างมั่นคงแม้เพียงเล็กน้อยก็มีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตแสงจันทร์หลอดผ่านหน้าต่างกระจกสีของปราสาททอประกายอ่อนโยนลงมาบนพื้นทางเดินหินอิงและเลนาเดินเคียงข้างกันผ่านทางเดินที่ดูเหมือนจะทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุดฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในที่แบบนี้อิงเอ่ยเบาๆพลางมองรอบๆความอลังการของปราสาทเลนอหันมายิ้มให้เธอที่นี่เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ใครจะเข้ามาได้ง่ายๆคนที่เข้ามาต้องมีบางอย่างที่พิเศษในตัวอิงหัวเราะเบาๆฉันเนี่ยนะพิเศษฉันก็แค่คนธรรมดาที่ชีวิตแทบไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเลนอไม่ได้ตอบในทันทีเธอหยุดเดินแล้วจ้องมองดวงจันทร์ผ่านหน้าต่างเธอคิดว่าอะไรทำให้คนธรรมดาแตกต่างจากคนพิเศษอิงนิ่งไปเธอรู้สึกเหมือนเลนอไม่ได้ถามแค่คำถามธรรมดาหลังจากเดินต่อมาอีกไม่นานทั้งคู่ก็หยุดพักในห้องโถงที่มีเตาผิงขนาดใหญ่ไฟในเตาเต้นรำอย่างแผ่วเบาให้ความอบอุ่นเลนออิงพูดขึ้นเธอรู้จักที่นี่ดีมากเธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเลนอเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ที่ดูเหมือนทำจากไม้แกะสลักด้วยมือนานพอที่จะลืมเวลานั่นหมายความว่าไงเลนายิ้มแต่แฝงความเศร้าในดวงตาฉันไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะอยากอยู่แต่เพราะฉันต้องการจะไถ่ถอนบางสิ่งอิงขมวดคิ้วไถ่ถอนเลนาหยิบเหรียญทองคำที่อิงเก็บมาได้จากด่านแรกขึ้นมาหมุนในมือที่นี่ไม่ใช่แค่ปราสาทมันเป็นสถานที่ที่ช่วยเปลี่ยนคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ก็มีราคาที่ต้องจ่ายราคานั้นคืออะไรเลนเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบความฝันที่เธอทิ้งไปความกล้าที่เธอไม่เคยใช้หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอการสนทนานั้นทำให้อิงเริ่มรู้สึกว่าเลนมีเรื่องราวบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าเพียงผู้พิทักษ์ปราสาทเธออยากถามแต่ก็รู้สึกว่าไม่ควรกดดันงั้นเธออยู่ที่นี่เพื่อช่วยคนอื่นใช่ไหมอิงถามเบาๆเลนยิ้มเล็กน้อยเธออาจจะเรียกมันว่าอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันฉันก็ได้รับการช่วยเหลือด้วยเธออาจไม่เห็นตอนนี้แต่การเดินทางของเธอส่งผลต่อฉันเช่นกันอิงหัวเราะฉันไม่คิดว่าตัวเองจะช่วยใครได้เลยฉันยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลนอหันมามองเธอด้วยสายตาที่ลึกล้ำบางครั้งการช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้มาจากสิ่งที่เราทำแต่มาจากสิ่งที่เราเป็นคืนนั้นทั้งสองนั่งอยู่ใกล้เตาผิงเสียงไฟที่แตกเปรี้ยดังแผ่วเบาสลับกับเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างกระจกสีของปราสาทอากาศเย็นภายนอกตัดกับความอบอุ่นของไฟที่ลามเลียไม้แห้งในเตาอิงเอนตัวพิงพนักเก้าอี้พลางมองเปลวไฟที่เต้นรำราวกับกำลังเล่าเรื่องราวของมันเองฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันคือฝันหรือจริงกันแน่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนจะเกินไปสำหรับคนอย่างฉันเลนานั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ตรงข้ามริมฝีปากของเธอคลี่ยิ้มบางๆขณะถือถ้วยชาอุ่นในมือบางทีเธออาจต้องอยู่ในฝันสักพักเพื่อค้นพบว่าความจริงของเธออยู่ที่ไหน
อิงหัวเราะเบาๆถ้าฉันเป็นคนสร้างความจริงฉันคงทำมันเลวร้ายเกินไปสำหรับตัวเองเลนวางถ้วยชาลงบนโต๊ะไม้แกะสลักเธอเอนตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยเลวร้ายยังไงอิงนิ่งไปสักพักเธอรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างในอกที่เธอเก็บไว้มานานเกินไปเธอมองไปที่เลนดวงตาของอีกฝ่ายสะท้อนแสงไฟเปล่งประกายเหมือนอัญมณีที่ลึกลับฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่มีค่าเลยอิงพูดออกมาเบาๆเลนอไม่ตอบแต่เธอไม่ได้เบือนสายตาไปไหนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสนใจที่จริงใจฉันแค่พยายามเอาตัวรอดทำงานในที่ที่ฉันไม่ชอบวันแล้ววันเล่าเพื่อได้เงินมาใช้หนี้และซื้อข้าวกินฉันไม่มีความฝันไม่มีเป้าหมายทุกอย่างมันเหมือนหลุมดำที่ไม่มีทางออกเลนเอนตัวพิงพนักแต่ดวงตายังคงจับจ้องอยู่ที่อิงแล้วเธอคิดว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนั้นอิงหลบตาเพราะฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีอะไรดีพอฉันพยายามแต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยพอเลยเลนอถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอเคยถามตัวเองไหมว่าพอสำหรับเธอคืออะไรคำถามนั้นทำให้อิงนิ่งไปเธอไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนฉันแค่อยากหยุดรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวเลนยิ้มเล็กน้อยคนที่รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวส่วนใหญ่คือคนที่ยังไม่ยอมให้โอกาสตัวเองลุกขึ้นเธอไม่เคยล้มเหลวเธอแค่ยังไม่ได้ลองอีกครั้งในวิธีที่ต่างออกไปอิงรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในหัวใจเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะคำพูดของเลนหรือเพราะสายตาของเลนอที่ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเรื่องของฉันมีความหมายอิงพูดเบาๆเลนอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของเธอเหมือนเพลงที่อบอุ่นทุกเรื่องราวมีคุณค่าในตัวของมันเธอแค่ต้องหาให้เจอว่าคุณค่านั้นคืออะไรแต่ฉันยังไม่รู้เลยอิงตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาเธอจะเจอเลนอพูดพลางมองอิงด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวังเพราะตอนนี้เธอเริ่มมองหามันแล้วทั้งสองคนต่างนั่งเงียบฟังเสียงไฟที่แตกเปรี้ยเสียงลมพัดผ่านกระจกและเสียงของหัวใจที่เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นอิงเหลือบมองเลนอีกครั้งริมฝีปากที่โค้งขึ้นเล็กน้อยแววตาที่เหมือนมองเห็นทุกอย่างในตัวเธอมันทำให้อิงรู้สึกว่าไม่ใช่ทุกอย่างในโลกต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีค่าขอบคุณนะอิงพูดเบาๆเลนอหันมามองขอบคุณเรื่องอะไรขอบคุณที่อยู่ตรงนี้และฟังฉันเลนอยิ้มก่อนจะเอนตัวกลับไปมองเปลวไฟบางทีเธออาจจะเป็นคนที่ช่วยฉันเหมือนกันไฟในเตาผิงค่อยๆมอดลงแต่ความอบอุ่นยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเธอโลกทั้งใบที่ดูเหมือนจะหายไปเหลือเพียงแค่พวกเธอสองคนในคืนนั้นอิงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจไม่ธรรมดาอย่างที่เธอเคยเชื่อและเลนอาจไม่ใช่แค่ผู้พิทักษ์ปราสาทแต่เป็นผู้พิทักษ์หัวใจของเธอด้วยความสัมพันธ์ระหว่างอิงและเลนเริ่มพัฒนาอย่างชัดเจนมันไม่ได้เป็นแค่การเดินทางร่วมกันแต่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ทำให้ทั้งสองคนเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเธอรู้ไหมอิงพูดขึ้นขณะมองไปที่เปลวไฟตั้งแต่ฉันมาที่นี่ฉันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนเดิมอีกต่อไปเลนอหันมามองเธอดวงตาสีม่วงเข้มของเธอส่องประกายในแสงไฟและเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่มีความหมายมากขึ้นเหมือนกันก่อนที่ทั้งสองจะเข้านอนเลนยื่นมือไปแตะที่ไหล่ของอิงเบาๆ
เธอพร้อมสำหรับด่านถัดไปหรือยังอิงหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อนฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วเลนอยิ้มและในรอยยิ้มนั้นมีทั้งความอบอุ่นและความหวังหลังจากเดินลึกเข้าไปในปราสาทที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดอิงและเลนมาหยุดอยู่หน้าประตูบานใหม่ประตูนี้มีลวดลายแปลกตามันเต็มไปด้วยแผนที่ซับซ้อนที่เชื่อมโยงกันด้วยเส้นและจุดเล็กๆนี่คือด่านที่2เลนพูดพร้อมเอื้อมมือไปแตะประตูอย่างนุ่มนวลมันเปิดออกทันทีราวกับรับรู้ถึงการมาถึงของเธอเมื่อก้าวเข้าไปข้างในอิงพบว่าห้องนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรูหราเหมือนห้องก่อนกลางห้องมีโต๊ะกระดานขนาดใหญ่แบ่งออกเป็นช่องสี่เหลี่ยมมากมายบนกระดานนั้นมีตัวหมากรูปทรงต่างๆวางกระจัดกระจายเกมอิงถามด้วยน้ำเสียงสงสัยเลนยิ้มบางๆใช้เกมที่จะทดสอบความสามารถของเธอในการวางแผนและการมองภาพรวมแต่ฉันไม่เคยเล่นเกมกระดานอะไรแบบนี้มาก่อนไม่ต้องห่วงเลนอตอบพลางเดินไปหยิบตัวหมากสีขาวและสีดำขึ้นมามันไม่ใช่แค่เกมกระดานธรรมดาแต่เป็นบทเรียนเกี่ยวกับชีวิตเลนาเริ่มอธิบายกฎตัวหมากแต่ละตัวบนกระดานแทนด้วยทรัพยากรในชีวิตจริงเช่นทองคำเวลาความรู้และความสัมพันธ์อิงต้องจัดการทรัพยากรเหล่านี้อย่างชาญฉลาดเพื่อปลดล็อกเป้าหมายหลักซึ่งก็คือการเปิดประตูบานถัดไปทุกครั้งที่เธอเดินหมากหนึ่งตัวเธอจะเสียทรัพยากรอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเธอวางแผนดีๆเธอจะสามารถเพิ่มทรัพยากรและลดการสูญเสียได้อิงมองกระดานด้วยความสับสนตัวหมากหลากหลายที่วางอยู่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยเธอหยิบตัวหมากสีขาวที่แทนด้วยเวลาและเดินไปยังช่องแรกแต่ทันใดนั้นตัวหมากทองคำก็หายไปจากกระดานเธอเห็นไหมเลนอพูดด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดแต่ถ้าใช้โดยไม่คิดมันจะทำให้เธอเสียทรัพยากรอื่นไปงั้นฉันควรทำยังไงมองภาพรวมเลนอตอบการลงทุนไม่ใช่แค่การเดินหมากไปข้างหน้าอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าแต่คือการคิดถึงผลลัพธ์ที่เธอต้องการในระยะยาวอิงหยุดคิดเธอเริ่มมองตัวหมากแต่ละตัวและพยายามเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของมันเธอสังเกตว่าตัวหมากบางตัวเช่นความรู้สามารถช่วยสร้างทรัพยากรอื่นได้แต่ต้องใช้เวลาเป็นต้นทุนถ้าฉันเพิ่มความรู้ก่อนแล้วใช้มันสร้างทองคำอิงพูดเบาๆเหมือนคิดกับตัวเองเลนยิ้มอย่างพึงพอใจใช่แล้วเธอเริ่มเข้าใจแล้วอิงเดินหมากต่อไปแต่ก็มีบางครั้งที่เธอเสียทรัพยากรสำคัญไปโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นการใช้เวลาไปกับตัวหมากที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนมันยากกว่าที่คิดเธอถอนหายใจการลงทุนที่ดีมักจะเป็นแบบนั้นเลนตอบแต่ทุกความล้มเหลวเล็กๆจะสอนให้เธอเข้าใจมากขึ้นไม่มีใครชนะเกมนี้ได้โดยไม่ล้มเหลวหลังจากลองผิดลองถูกอิงเริ่มเห็นลำดับการเดินหมากที่สมดุลมากขึ้นเธอใช้เวลาและความรู้เพื่อเพิ่มทองคำและค่อยๆขยับหมากไปยังเป้าหมายเมื่อเธอวางตัวหมากตัวสุดท้ายลงในช่องที่ถูกต้องกระดานทั้งกระดานเปล่งแสงสีทองประตูบานถัดไปค่อยๆปรากฏขึ้นฉันทำได้อิงพูดด้วยความดีใจใช่เธอทำได้เลนอตอบด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นก่อนจะเดินไปยังประตูถัดไปเลนอถามอิงเธอได้เรียนรู้อะไรจากเกมนี้บ้าง
อิงหยุดคิดก่อนจะตอบการลงทุนคือการจัดการทรัพยากรอย่างรอบคอบไม่ใช่แค่ใช้มันไปโดยไม่มีแผนฉันต้องรู้จักเลือกและมองผลลัพธ์ในระยะยาวเลโนพยักหน้าใช่แล้วเธอกำลังเริ่มเข้าใจหลักการของความมั่งคั่งความสำเร็จไม่ได้มาจากการเร่งรีบแต่มาจากการเดินหมากอย่างมีเป้าหมายเมื่ออิงและเลนาเดินผ่านประตูบานใหม่อิงรู้สึกได้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นเธอยังมีอีกหลายสิ่งต้องเรียนรู้แต่เธอเริ่มเข้าใจว่าทุกก้าวเล็กๆที่เธอทำจะพาเธอไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตประตูบานถัดมาดูแตกต่างออกไปมันไม่มีลวดลายวิจิตรเหมือนก่อนหน้าแต่กลับเป็นกระจกสีดำสนิทที่สะท้อนภาพของอิงกลับมาได้เพียงรางๆนี่คือด่านที่3เลนอพูดด้วยเสียงที่ฟังดูเคร่งขรึมกว่าปกติแล้วฉันต้องทำอะไรอิงถามพลางขมวดคิ้วเธอรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากประตูเธอต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอกลัวที่สุดเมื่ออิงก้าวเข้าสู่ห้องเธอพบว่าทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีดำสนิทไม่มีพื้นไม่มีเพดานไม่มีผนังมีเพียงตัวเธอที่ลอยอยู่ในความว่างเปล่าทันใดนั้นเสียงสะท้อนที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นเธอคิดว่าตัวเองจะทำได้เหรอเสียงนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยการดูแคลนอิงหมุนตัวมองหาต้นเสียงและพบกับตัวเองอีกคนหนึ่งภาพสะท้อนที่เหมือนเธอทุกประการแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเย้ยเย้ยเธอไม่เคยสำเร็จอะไรเลยเธอทำพังทุกครั้งแล้วคิดว่าครั้งนี้จะต่างออกไปหรือไงเงาพูดพลางเดินวนรอบตัวเธอนั่นไม่จริงอิงพยายามตอบกลับแต่เสียงของเธอสั่นไหวเงานั้นหัวเราะเสียงดังจริงสิเธอลองคิดดูสิเธอล้มเหลวกี่ครั้งในชีวิตทำไมคนอื่นถึงมองว่าเธอไร้ค่าทำไมเธอถึงต้องดิ้นรนอยู่แบบนี้คำพูดเหล่านั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของอิงความทรงจำเก่าๆเริ่มย้อนกลับมาภาพของวันที่เธอถูกปฏิเสธถูกดูถูกและวันที่เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเงานั้นยิ่งทวีความใหญ่โตขึ้นกลายเป็นร่างสูงใหญ่ที่บดบังทุกสิ่งรอบตัวฉันจะไม่มีวันปล่อยให้เธอหลุดพ้นเธอจะติดอยู่กับฉันตลอดไปในช่วงที่ความกลัวเข้าครอบงำอิงรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักหน่วงเธอแทบไม่สามารถยืนได้แต่ทันใดนั้นเสียงของเลนอร์ก็ดังขึ้นจากความมืดอิงฟังฉันแสงสว่างอ่อนๆสาดมาจากทิศทางหนึ่งเผยให้เห็นเลนอร์ที่ยืนอยู่ห่างออกไปเธอถือโคมไฟสีเงินในมือดวงตาของเธอสะท้อนแสงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเธอต้องจำไว้ความกลัวไม่ใช่ศัตรูของเธอแต่มันคือครูที่สอนให้เธอรู้จักตัวเองเลนอร์พูดอิงหันกลับไปมองเงาของตัวเองอีกครั้งเธอสูดลมหายใจลึกและรวบรวมความกล้าใช่ฉันเคยล้มเหลวฉันเคยกลัวและใช่ฉันไม่สมบูรณ์แบบอิงพูดเสียงดังแต่ความล้มเหลวเหล่านั้นสอนให้ฉันเรียนรู้และความกลัวของฉันก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องการเอาชนะมันเงานั้นดูเหมือนจะหยุดชะงักมันเริ่มหดตัวลงเมื่ออิงก้าวเดินเข้าหามันฉันไม่กลัวเธออีกต่อไปอิงพูดก่อนจะยื่นมือไปแตะที่ร่างของเงาทันใดนั้นเงานั้นก็สลายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและแสงสว่างที่เริ่มเต็มห้องเมื่อความมืดมิดจางหายอิงพบว่าตัวเองยืนอยู่ในห้องที่มีแสงสว่างอบอุ่นแสงเหล่านั้นดูเหมือนจะมาจากในตัวเธอเองเลนาเดินเข้ามาใกล้และวางมือบนไหล่ของอิงเธอทำได้ดีมากอิงมองไปที่มือของเลนแล้วตอบด้วยรอยยิ้มเล็ก
ฉันไม่เคยคิดว่าจะทำได้แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเข้าใจตัวเองมากขึ้นความกลัวไม่เคยหายไปเลยนะกล่าวแต่มันจะไม่สามารถควบคุมเธอได้อีกต่อไปเมื่ออิงก้าวออกจากห้องแห่งเงาเธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างในตัวที่ต่างไปจากเดิมมันไม่ใช่พลังวิเศษแต่มันคือความมั่นใจและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิตด่านต่อไปจะยากกว่านี้ไหมอิงถามเลนอหัวเราะเบาๆทุกด่านมีบทเรียนของมันแต่ฉันมั่นใจว่าเธอจะผ่านมันได้ทั้งสองเดินต่อไปบนทางเดินที่สว่างไสวพร้อมกับหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นท้องฟ้ายามค่ำคืนของปราสาทเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับราวกับจักรวาลทั้งมวลกำลังส่องแสงเพื่อพวกเธออิงและเลนาเดินขึ้นบันไดวนที่ทอดยาวสู่ยอดหอคอยสูงสุดลมเย็นพัดผ่านปลายเส้นผมของทั้งสองอย่างแผ่วเบาที่นี่มองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนเหลือเกินอิงพูดขณะมองไปยังแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าเพราะที่นี่อยู่ไกลจากความวุ่นวายของโลกแห่งความจริงเลนตอบด้วยเสียงนุ่มลึกดวงตาสีม่วงเข้มของเธอจ้องมองไปยังท้องฟ้าราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งทั้งสองนั่งลงบนม้านั่งหินที่ตั้งอยู่ริมระเบียงของหอคอยอิงมองไปที่เลนอเธอสังเกตเห็นใบหน้าที่ดูสงบแต่ดวงตาของเลนอกลับแฝงไว้ด้วยความเศร้าที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเธอเคยมีความฝันอะไรไหมอิงถามขึ้นเบาๆเลนอหัวเราะเล็กน้อยแต่เป็นเสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความขมขื่นความฝันเหรอเคยสิแต่บางครั้งความฝันก็เหมือนดวงดาวสวยงามแต่เอื้อมไม่ถึงอิงนิ่งไปสักครู่ก่อนจะถามต่อแล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่เลนามองไปยังดวงดาวราวกับพยายามดึงคำตอบจากแสงที่อยู่ไกลโพ้นฉันไม่ได้เกิดมาในปราสาทแห่งนี้ฉันเคยเป็นคนธรรมดาเหมือนเธออิงเงียบและตั้งใจฟังเลนอพูดต่อฉันเคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานฉันต้องการทุกอย่างอำนาจความมั่งคั่งความสำเร็จและฉันทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาแม้ว่ามันจะหมายถึงการทำร้ายคนอื่นโดยไม่ตั้งใจแต่ในที่สุดฉันก็สูญเสียทุกอย่างฉันไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาดได้และนั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อชดใช้เธอไม่เหมือนคนที่ทำร้ายใครเลยอิงพูดขึ้นเลนอหันมามองอิงด้วยสายตาที่มีทั้งความซาบซึ้งและความแปลกใจเธอใจดีเกินไปไม่ใช่เรื่องของความใจดีหรือไม่ใจดีอิงตอบฉันแค่คิดว่าทุกคนทำผิดพลาดได้แต่สิ่งสำคัญคือสิ่งที่เราทำหลังจากนั้นต่างหากคำพูดของอิงทำให้เลนเงียบไปสักพักก่อนจะยิ้มเล็กๆเธอรู้ไหมบางทีฉันอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเธอมากกว่าที่ฉันช่วยเธอก็ได้ทั้งสองคนหันกลับไปมองท้องฟ้าอีกครั้งอิงชี้ไปยังกลุ่มดาวที่ส่องแสงสว่างเจิดจ้าเหนือหัวนั่นกลุ่มดาวอะไรเลเนเอนตัวไปเล็กน้อยเอียงศีรษะพลางเพ่งมองก่อนจะยิ้มมุมปากแบบที่อิงเริ่มคุ้นเคยกลุ่มดาวแห่งความหวังจริงเหรอฉันไม่เคยได้ยินชื่อแบบนั้นมาก่อนเลยอิงหันไปมองเลนอดวงตาเปี่ยมไปด้วยความสงสัยเลนอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะของเธอเหมือนลมเย็นที่พัดผ่านคืนสงบก็เพราะฉันตั้งชื่อมันเองอิงหลุดหัวเราะพร้อมกับเบ้ปากเล็กน้อยเธอเนี่ยนะตั้งชื่อกลุ่มดาวเองแล้วมีใครยอมรับชื่อที่เธอตั้งบ้างเลนาทำหน้าตีหน้าซื่อราวกับนักแสดงที่กำลังเล่นบทตลกฉันคิดว่ามีอย่างน้อยเธอคนหนึ่งละที่ได้ยินแล้วเ
เธอรู้ไหมอิงพูดพร้อมกับมองท้องฟ้าก่อนจะหันกลับมาหาเลนกลุ่มดาวนั่นอาจมีชื่อจริงที่ดูน่าเชื่อถือมากกว่านี้เลนยกคิ้วเล็กน้อยก่อนเอียงตัวเข้ามาใกล้เธอสงสัยอะไรในตัวฉันหรือเปล่าหรือเธออยากตั้งชื่อใหม่เองอิงมองเลนแล้วอดยิ้มไม่ได้ก็ไม่ถึงกับสงสัยแต่ฉันแค่คิดว่าเธออาจจะมีอะไรที่มากกว่าการตั้งชื่อดวงดาวเฉยๆเลนยื่นนิ้วขึ้นชี้ไปยังกลุ่มดาวอีกกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆโอเคงั้นฉันตั้งชื่อให้เธออีกรอบกลุ่มดาวนั่นฉันจะเรียกว่ากลุ่มดาวอิงจันทร์อิงหัวเราะพร้อมกับพยายามตีสีหน้าให้จริงจังเดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอตั้งชื่อเป็นชื่อฉันละเลนยักไหล่ทำเสียงเหมือนไม่ได้ใส่ใจนักก็เพราะเธอเป็นคนที่ทำให้มันน่าสนใจขึ้นมาไงอิงนิ่งไปชั่วครู่ใจของเธอเหมือนเต้นผิดจังหวะรอยยิ้มของเลนภายใต้แสงดาวและเสียงพูดเบาๆที่แฝงไปด้วยความหมายทำให้เธอรู้สึกว่าคืนนี้มีอะไรบางอย่างที่ต่างออกไปถ้าฉันต้องตั้งชื่อกลุ่มดาวให้เธอบ้างอิงพูดขึ้นรู้สึกว่าคำพูดออกมาจากใจโดยไม่ทันตั้งตัวเลนอหันมามองดวงตาสีม่วงเข้มของเธอเหมือนดึงดูดให้อิงพูดต่อฉันคงเรียกมันว่ากลุ่มดาวของนักฝันเลนหลุดหัวเราะแต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะธรรมดาเป็นเสียงที่มีความอบอุ่นซ่อนอยู่ในนั้นนักฝันเหรอฟังดูเหมือนฉันมีอะไรให้เธอต้องค้นหามากกว่านี้ก็จริงอิงตอบพร้อมกับหลบตาเล็กน้อยเธอไม่กล้าสบตาเลนนานๆเพราะความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจเริ่มชัดเจนขึ้นลมเย็นพัดผ่านทำให้เส้นผมของอิงปลิวเข้าหน้าผากเลนยื่นมือมาอย่างรวดเร็วและใช้นิ้วเกลี่ยเส้นผมออกให้อย่างแผ่วเบาลมคืนนี้เย็นจังเลนพูดพร้อมกับยิ้มเธอหนาวไหมอิงพยายามควบคุมหัวใจที่เต้นแรงของตัวเองเธอสายหน้าไม่ฉันไม่หนาวเลนอหันกลับไปมองท้องฟ้าก่อนจะพูดด้วยเสียงที่นุ่มลึกเธอรู้ไหมดวงดาวพวกนี้ทำให้ฉันคิดถึงตัวเองในอดีตยังไงบางทีมันอาจจะส่องแสงเพื่อเตือนฉันว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดก็ยังมีความหวังอยู่เสมออิงหันไปมองเลนอีกครั้งเธอสังเกตว่าดวงตาของเลนเปล่งประกายเหมือนดาวที่อยู่บนท้องฟ้าเธอรู้สึกว่าเลนไม่ได้เป็นแค่คนที่ช่วยนำทางเธอแต่เป็นคนที่ทำให้หัวใจของเธออบอุ่นบางทีอิงพูดเบาๆฉันอาจจะไม่เคยมองเห็นดวงดาวสวยขนาดนี้มาก่อนเลนอหันกลับมามองเธอยิ้มแบบที่อิงไม่เคยเห็นมาก่อนยิ้มที่ดูเหมือนจะเป็นของอิงเพียงคนเดียวบางทีเลนอพูดตอบกลับเบาๆเช่นกันมันอาจเป็นเพราะคนที่มองอยู่ข้างๆต่างหากทั้งสองนั่งเงียบต่อไปใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแต่ในความเงียบนี้ไม่มีความโดดเดี่ยวหรือคำถามมีเพียงความเข้าใจที่ลึกซึ้งและอบอุ่นที่กำลังก่อตัวประตูบานถัดไปมีลักษณะแตกต่างจากบานอื่นมันไม่ได้ทำจากทองคำหรือแกะสลักด้วยลวดลายสวยงามแต่เป็นประตูไม้เรียบๆที่ดูธรรมดาราวกับประตูในบ้านเก่าอิงยกคิ้วขึ้นนี่หรือประตูของด่านที่3เลนอพยักหน้าใช่และมันอาจจะเป็นด่านที่สำคัญที่สุดของเธอสำคัญยังไงอิงถามเลนยิ้มบางๆก่อนจะผลักประตูให้เปิดออกเพราะมันจะไม่ใช่การต่อสู้กับเงาหรือเกมกระดานแต่มันคือการสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือของเธอเองเมื่ออิงก้าวเข้าไปในห้องเธอต้องหยุดนิ่งกับสิ่งที่เห็นห้องนั้นกว้างใหญ่ราวกับโลกจำลองที่มีทั้งทุ่งโล่งแม่น้ำเล็กๆ
และท้องฟ้าจำลองที่ส่องแสงราวกับอยู่ในช่วงรุ่งอรุณกลางห้องมีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่และกล่องใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยก้อนหินดินเหนียวไม้แผ่นเล็กๆและเศษวัสดุอีกหลายอย่างเธอต้องสร้างอาณาจักรจากสิ่งที่มีอยู่ตรงนี้เลนพูดพลางชี้ไปที่กล่องมันเหมือนการทำธุรกิจในชีวิตจริงเธอมีทรัพยากรจำกัดและเธอต้องรู้จักวางแผนใช้เวลาและความพยายามอย่างชาญฉลาดอิงหยิบดินเหนียวก้อนหนึ่งขึ้นมาพลิกดูในมือเธอไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากตรงไหนมันดูยุ่งเหยิงไปหมดอิงพูดเสียงเบาเลนาเดินเข้ามาใกล้และวางมือลงบนไหล่ของอิงการเริ่มต้นมักจะเป็นแบบนั้นเสมอเธอจะต้องลองผิดลองถูกแต่สิ่งสำคัญคือการลงมือทำอิงพยักหน้าสูดลมหายใจลึกแล้วเริ่มต้นปั้นก้อนดินก้อนแรกเธอค่อยๆใช้ไม้ประกอบเป็นฐานแต่ผ่านไปไม่นานฐานนั้นพังลงเพราะไม่แข็งแรงพอแค่ความพยายามยังไม่พอสินะอิงพึมพำใช่แต่ความล้มเหลวครั้งแรกไม่ใช่ความผิดพลาดมันคือบทเรียนเลนยิ้มหลังจากเฝ้ามองวัสดุอยู่นานอิงเริ่มเปลี่ยนวิธีการเธอหยุดปั้นไปชั่วครู่และใช้เวลาวางแผนโครงสร้างของเธอก่อนเธอร่างโครงบนโต๊ะไม้ด้วยนิ้วมือก่อนจะค่อยๆวางไม้ทีละแผ่นซ้อนกันเป็นฐานแล้วใช้ดินเหนียวเก็บรอยต่อให้แน่นเลนมองดูอยู่ห่างๆด้วยรอยยิ้มการวางแผนก่อนลงมือทำจะช่วยให้เธอประหยัดทรัพยากรและลดการเสียเวลามันเหมือนการทำธุรกิจจริงๆเลยนะอิงพูดพร้อมหัวเราะเล็กๆใช่ธุรกิจไม่ได้สร้างจากโชคชะตาแต่มันเกิดจากความตั้งใจและความอดทนหลังจากพยายามอยู่พักใหญ่อิงก็สร้างโครงสร้างบ้านจำลองหลังแรกเสร็จเธอถอยหลังมามองผลงานของตัวเองแม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่มันก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้เธอยิ้มออกมาได้มันดูไม่เลวเลยใช่ไหมอิงหันไปถามเลนอใช่มันสวยงามเพราะเธอสร้างมันด้วยความตั้งใจหลังจากสร้างสิ่งแรกได้สำเร็จอิงเริ่มทดลองสร้างสิ่งอื่นๆเพิ่มขึ้นเธอสร้างสะพานเล็กๆเชื่อมกับลำธารและใช้หินวางเป็นแนวกำแพงรอบพื้นที่จำลองเธอเริ่มเข้าใจว่าการจัดลำดับความสำคัญเป็นเรื่องสำคัญเช่นเธอต้องสร้างฐานที่มั่นคงก่อนที่จะสร้างสิ่งอื่นๆที่หรูหราเมื่ออิงสร้างพื้นที่เสร็จสมบูรณ์แสงสว่างจากท้องฟ้าจำลองก็สาดลงมาบนผลงานของเธอประตูบานใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นเลโนเดินเข้ามาข้างๆเธอรู้ไหมว่าบทเรียนของด่านนี้คืออะไรอิงยิ้มและตอบการสร้างสิ่งที่มั่นคงต้องใช้ทั้งความอดทนและการมองการไกลเราไม่สามารถเร่งรีบได้และต้องยอมรับการแก้ไขเพื่อให้ดีขึ้นใช่แล้วเลนอตอบเสียงนุ่มธุรกิจหรือชีวิตเองก็เหมือนกันมันคือการลงทุนที่ต้องใช้ความพยายามความตั้งใจและการเรียนรู้จากความผิดพลาดอิงรู้สึกถึงพลังในใจที่เพิ่มขึ้นอีกครั้งเธอรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปความกล้าที่จะสร้างสิ่งใหม่ความอดทนที่จะเผชิญความล้มเหลวและความภูมิใจในสิ่งที่เธอลงมือทำเองทั้งสองคนก้าวผ่านประตูบานใหม่ไปพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นและความเชื่อมั่นที่ว่าเธอกำลังเดินหน้าสู่อนาคตที่เธอสร้างเองหลังจากผ่านด่านที่3อิงและเลนเดินลึกเข้าไปในทางเดินที่มืดมิดเสียงสะท้อนของฝีเท้าทำให้บรรยากาศเงียบงันดูน่าขนลุกมากยิ่งขึ้นเงียบจังอิงพึมพำพร้อมหันไปมองเลนอ
ที่นี่เป็นห้องทดสอบความจริงเลนอร์ตอบเสียงเรียบอิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้าก่อนที่เปลวแสงสีแดงจะลุกวาบขึ้นรอบๆทางเดินพื้นที่ว่างค่อยๆเปลี่ยนเป็นลานกว้างขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยหมอกบางทันใดนั้นเสียงทุ้มกึกก้องดังขึ้นจากทุกทิศทางเลนอร์คือผู้หลอกลวงอิงชะงักดวงตาเบิกกว้างอะไรนะจากหมอกควันร่างเงาสีดำจำนวนมากเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างพวกมันเคลื่อนไหวอย่างน่ากลัวขณะที่เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเธอเชื่อใจใครผิดไปเธอไม่ใช่ผู้พิทักษ์แต่เป็นผู้ลวงโลกอิงหันไปมองเลนอร์ที่ยืนนิ่งอยู่กลางลานสีหน้าของเลนยังคงสงบนิ่งแม้เสียงกล่าวหาจะดังสะท้อนไปทั่วห้องเลนอร์อิงเรียกเธอเสียงแผ่วดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลนี่มันเรื่องอะไรกันเลนอร์ยังคงนิ่งเงียบไม่ปฏิเสธหรือแก้ตัวเธอไม่พูดอะไรเลยเหรออิงถามอีกครั้งน้ำเสียงเริ่มสั่นเสียงเงาดำดังขึ้นอีกครั้งเธอจะยืนเคียงข้างใครที่เธอไม่แน่ใจจริงๆหรือเธอคิดว่าเธอรู้จักเธอมากพอแล้วหรืออิงรู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าสู่ทางแยกเธอไม่เคยสงสัยในเลนอร์มาก่อนแต่สถานการณ์นี้ทำให้ความรู้สึกในใจของเธอปั่นป่วนถ้าเธอเป็นคนหลอกลวงจริงๆอิงพูดกับตัวเองในใจแต่ภาพของเลนอร์ในค่ำคืนที่พวกเธอดูดาวด้วยกันผุดขึ้นมาในหัวดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าความลึกซึ้งและความจริงใจอิงสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไปยืนข้างเลนอร์ไม่ว่าเธอจะเป็นใครหรือเสียงพวกนั้นจะพูดอะไรฉันเชื่อใจเธออิงพูดเสียงดังราวกับต้องการให้เสียงของเธอดังกลบเสียงกระซิบเหล่านั้นเงาดำหยุดเคลื่อนไหวราวกับตกตะลึงเธออาจจะมีความลับอาจจะมีอดีตที่ฉันยังไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้แน่คือฉันเห็นเธอในตอนที่เธอเป็นตัวเองและนั่นคือเหตุผลที่ฉันเชื่อใจเธอเลนอร์หันมามองดวงตาของเธอมีแววประหลาดใจและความอบอุ่นทันใดนั้นเงาดำทั้งหมดค่อยๆสลายเป็นหมอกควันที่ลอยหายไปเสียงก็เงียบหายทั่วทั้งห้องค่อยๆกลับมาเงียบสงบอีกครั้งประตูสีทองปรากฏขึ้นกลางลานราวกับเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะเลนอร์มองอิงด้วยสายตาที่ลึกซึ้งเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอเพิ่งทำคืออะไรอิงยิ้มเล็กน้อยฉันแค่ทำตามหัวใจของตัวเองเลนอร์หัวเราะเบาๆใช่การเชื่อใจในสิ่งที่เราเห็นและสัมผัสด้วยใจสำคัญกว่าคำพูดที่มาจากความกลัวเสมออิงรู้สึกถึงระยะห่างระหว่างเธอกับเลนอร์ที่หายไปความไว้วางใจที่เธอแสดงออกมาไม่ได้เป็นแค่การปกป้องใครสักคนแต่มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นเลนอร์หันมายื่นมือให้พร้อมไปต่อไหมอิงจับมือของเลนอร์รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านผ่านฝ่ามือพร้อมที่สุดแล้วทั้งสองเดินไปด้วยกันทิ้งห้องแห่งการทดสอบไว้เบื้องหลังและก้าวสู่ด่านถัดไปด้วยหัวใจที่เชื่อมโยงกันมากกว่าเดิมหลังจากผ่านบททดสอบความไว้วางใจประตูบานถัดไปปรากฏขึ้นมันถูกประดับด้วยอัญมณีระยิบระยับที่สะท้อนแสงคล้ายดวงดาวแต่ละเม็ดเปล่งประกายราวกับพยายามชวนให้หลงไหลดูเหมือนจะหรูหรากว่าประตูอื่นๆนะอิงพูดพลางเอื้อมมือไปแตะพื้นผิวของมันเพราะด่านนี้จะทดสอบความเข้าใจของเธอที่มากกว่าสิ่งที่ตาเห็นเลนอร์เอ่ยเสียงนุ่มประตูเปิดออกเผยให้เห็นห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้ากลางห้องมีโต๊ะไม้แกะสลักขนาดยาวที่บนโต๊ะนั้น
เต็มไปด้วยถ้วยทองคำเหรียญเงินและของมีค่าอีกมากมายที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างสมบูรณ์แบบรอบๆห้องมีร่างของชายหญิงผู้ยากไร้สวมเสื้อผ้าขาดวิ่นนั่งอยู่ในเงามืดพวกเขามองดูสมบัติบนโต๊ะด้วยแววตาว่างเปล่าแต่แฝงไปด้วยความหวังเสียงกังวานจากด้านบนดังขึ้นเธอจะต้องตัดสินใจแบ่งสมบัติบนโต๊ะนี้แต่จำไว้สมบัติที่เธอเหลือไว้จะเป็นสิ่งที่เธอจะได้รับเป็นรางวัลหลังจากผ่านด่านอิงชะงักและมองไปที่เลโนนี่หมายความว่าถ้าฉันแบ่งให้คนอื่นมากเท่าไหร่ฉันจะเหลือให้น้อยลงเท่านั้นใช่ไหมเลโนพยักหน้าใช่นี่คือด่านแห่งการเสียสละอิงเดินเข้าไปใกล้โต๊ะและหยิบถ้วยทองคำขึ้นมาแสงสะท้อนจากเนื้อโลหะทำให้มันดูงดงามราวกับสมบัติในเทพนิยายเธอคิดถึงความเหนื่อยยากที่ผ่านมาการต่อสู้ในด่านก่อนและความทุ่มเทของเธอความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจสมบัตินี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันถึงความสำเร็จของเธอแต่เมื่อเธอเงยหน้ามองผู้คนที่นั่งอยู่รอบๆห้องเธอเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความหวังที่ริบหรี่มันเป็นภาพที่แทงใจเธอสมบัติพวกนี้มันจะช่วยพวกเขาได้ใช่ไหมอิงถามเสียงแผ่วเลนเดินเข้ามายืนข้างๆเธอใช่มันอาจช่วยให้พวกเขาเริ่มต้นใหม่ได้แต่เธอจะต้องเลือกด้วยใจไม่ใช่ด้วยเหตุผลของความโลภหรือความกลัวอิงมองถ้วยในมือก่อนจะวางมันลงแล้วเริ่มหยิบเหรียญเงินและทองคำออกมาแบ่งใส่มือของผู้คนรอบห้องทีละน้อยเธอเดินเข้าไปหาชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาเมื่อเธอวางเหรียญทองลงในมือเขาขอบคุณเสียงสั่นเครือเอ่ยออกมาราวกับเขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับสิ่งนี้อิงยิ้มเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างในหัวใจที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนหลังจากเธอแบ่งสมบัติไปจนเกือบหมดบนโต๊ะเหลือเพียงถ้วยเงินใบเล็กๆเพียงใบเดียวแต่เธอกลับไม่รู้สึกเสียดายหรือโกรธเคืองฉันเข้าใจแล้วอิงพูดพร้อมเงยหน้ามองเลนะความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราถือครองไว้แต่เป็นสิ่งที่เรามอบให้ทันใดนั้นแสงสีทองสาดลงมาจากเพดานเหล่าผู้คนที่ได้รับสมบัติหายไปอย่างช้าๆราวกับละอองดาวที่ลอยขึ้นฟ้าประตูบานใหม่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเลนอยิ้มพลางเอ่ยเสียงอ่อนโยนเธอผ่านบททดสอบนี้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่อิงหันไปหาเลนอดวงตาของเธอมีความมุ่งมั่นเพราะฉันรู้แล้วว่าการมีมากไม่ใช่ความสุขแต่การได้แบ่งปันคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของฉันอิ่มเต็มทั้งสองเดินไปยังประตูบานใหม่อิงรู้สึกถึงน้ำหนักในใจที่เบาลงความรู้สึกของการให้ได้ปลดปล่อยความกังวลที่เธอเคยมีเสียงของเลนอดังขึ้นเบาๆข้างเธอรู้ไหมเธอให้มากกว่าที่คิดและได้รับมากกว่าที่เธอคาดไว้อิงยิ้มและในใจเธอรู้ว่าไม่มีสมบัติใดมีค่ามากกว่าความสุขจากการได้แบ่งปันหลังจากผ่านห้องแห่งการเสียสละอิงและเลนเดินออกมาสู่ลานกว้างที่ล้อมรอบด้วยสวนดอกไม้เรืองแสงใบไม้สีทองกระทบกับแสงจันทร์ราวกับฝนดาวตกที่โปรยปลายลงมาบนผืนดินลมเย็นพัดผ่านผิวดินอุ่นใต้เท้าของพวกเธอทำให้ความเหนื่อยล้าที่สะสมหายไปทีละน้อยเธอทำได้ดีมากเลยนะพูดพลางมองไปยังท้องฟ้าเธอรู้ไหมอิงเธอเปลี่ยนไปมากตั้งแต่ก้าวเข้ามาในปราสาทแห่งนี้อิงหัวเราะเบาๆบางครั้งฉันเองยังไม่เชื่อเลยว่าฉันจะทำได้
ทั้งสองหยุดเดินและนั่งลงบนม้านั่งหินใต้ต้นไม้ใหญ่แสงจากดอกไม้รอบตัวส่องแสงนุ่มนวลราวกับหมู่ดาวบนดินทุกอย่างดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพฝันท่ามกลางกลิ่นหอมจางๆของใบไม้ที่ถูกลมพัดอิงมองไปรอบๆก่อนจะถอนหายใจเบาๆรู้ไหมเสียงของเธอแผ่วเบาแต่มีน้ำหนักของความรู้สึกที่สะสมมาเนิ่นนานฉันเคยคิดว่าความสำเร็จและความรักเป็นเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบกันได้เลนาเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยจับจ้องอิงด้วยดวงตาที่แฝงความสนใจและความห่วงใยทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะอิงนิ่งไปสักพักเธอหลับตาแล้วพยายามรื้อฟื้นความทรงจำที่เธอมักซ่อนไว้ลึกที่สุดเพราะฉันเห็นคนมากมายยอมทิ้งความฝันเพื่อความรักยอมละทิ้งสิ่งที่เคยเป็นตัวของตัวเองเพื่อทำให้ใครสักคนพอใจเธอลืมตาขึ้นดวงตาของเธอสะท้อนประกายแสงจากดอกไม้แล้วฉันก็เห็นอีกหลายคนที่ต้องตัดใจจากความรักเพียงเพื่อวิ่งตามสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์อิงกอดเข่าของตัวเองไว้แน่นราวกับกำลังปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดบางอย่างที่ยังเหลืออยู่ในใจแม่ของฉันเป็นคนหนึ่งที่เคยมีความฝันเธออยากเป็นนักออกแบบเสื้อผ้าที่มีชื่อเสียงแต่เธอยอมทิ้งความฝันนั้นเพื่อมาเป็นแม่บ้านดูแลครอบครัวดูแลฉันเสียงของอิงเริ่มสั่นเครือเล็กน้อยแม่รักพ่อของฉันมากแต่ความรักนั้นกลับกลายเป็นกรงที่ทำให้แม่ลืมตัวเองเลนอฟังเงียบดวงตาของเธอฉายแววเข้าใจและพ่อของฉันอิงหัวเราะขื่นพ่อทิ้งความรักเพื่อไล่ตามตำแหน่งสูงสุดในบริษัทพ่อไม่เคยหยุดมองย้อนกลับมาว่าเคยสูญเสียอะไรไปบ้างจนวันหนึ่งไม่มีใครอยู่ข้างพ่ออีกอิงหันมาสบตาเลนอแววตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวที่สะสมมานานฉันกลัวว่าถ้าฉันเลือกทางใดทางหนึ่งสุดท้ายฉันจะสูญเสียทุกอย่างเหมือนพ่อกับแม่เลนอมองอิงด้วยความอ่อนโยนก่อนจะยกมือขึ้นแตะไหล่ของอิงอย่างแผ่วเบาความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เธอต้องเสียความฝันเลนอเอ่ยช้าๆแต่ชัดเจนและความฝันที่แท้จริงไม่ควรทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอิงมองเลนอน้ำเสียงนั้นฟังเหมือนคำปลอบโยนแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความจริงที่เธอไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลนอหันหน้ากลับไปมองดอกไม้ที่กำลังส่องแสงรอบตัวพวกเธอแม่ของฉันเคยบอกว่าดอกไม้บางชนิดเบ่งบานได้สวยงามที่สุดเมื่อมันมีทั้งแสงแดดและน้ำฝนเธอรู้ไหมว่าเพราะอะไรอิงสายหน้าเล็กน้อยเพราะมันไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ยอมโอบรับทั้งสองสิ่งเข้ามาเพื่อทำให้ตัวเองเติบโตอิงนั่งนิ่งไปชั่วครู่คำพูดของเลนาทำให้เธอรู้สึกถึงความหมายที่เธอไม่เคยคิดถึงมาก่อนแล้วเธอล่ะอิงถามด้วยเสียงที่เบาและจริงใจเธอเคยต้องเลือกระหว่างความฝันกับความรักบ้างไหมเลนอนิ่งเงียบดวงตาสีม่วงของเธอสะท้อนแสงระยิบระยับของดอกไม้เคยเลนอตอบเสียงเบาฉันเคยเลือกความฝันและฉันก็สูญเสียความรักไปอิงมองเลนอด้วยความประหลาดใจแต่มันทำให้ฉันเข้าใจว่าความฝันที่ไม่มีใครแบ่งปันนั้นอ้างว้างเหลือเกินเลนยิ้มจางๆและบางทีฉันก็หวังว่าสักวันจะมีใครสักคนที่พร้อมจะเดินไปข้างๆกันไม่ต้องทิ้งความฝันหรือความรักแต่โอบรับมันไว้พร้อมกัน
หัวใจของอิงเต้นแรงเธอรู้สึกถึงความลึกซึ้งในคำพูดนั้นดวงตาของเลนไม่เคยดูอ่อนโยนเท่านี้มาก่อนบางทีอิงพูดช้าๆฉันอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ลมอ่อนๆพัดผ่านนำกลิ่นหอมของดอกไม้มากระทบจมูกเสียงใบไม้พลิ้วไหวดังก้องแผ่วเบาราวกับดนตรีจากธรรมชาติดอกไม้สีทองที่ล้อมรอบพวกเธอเหมือนกำลังเต้นระบำใต้แสงดาวทั้งสองสบตากันในความเงียบที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยแสงสะท้อนจากดวงดาวจับต้องได้ในดวงตาของพวกเธอราวกับอัญมณีเลนยิ้มและอิงก็ยิ้มตอบรอยยิ้มนั้นไม่ใช่แค่ความสุขแต่เป็นคำสัญญาที่ไม่มีถ้อยคำใดต้องบรรยายอิงเอื้อมมือไปแตะมือของเลนความอุ่นจากการสัมผัสนั้นทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงถ้าเธอจะฝันเราฝันไปด้วยกันดีไหมอิงกระซิบด้วยเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นเลนจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของอิงก่อนจะพยักหน้าช้าๆฉันอยากเดินไปกับเธอเลนยื่นมือมาแตะใบหน้าของอิงอย่างแผ่วเบานิ้วของเธอไหลไปตามโหนกแก้มราวกับสัมผัสสิ่งล้ำค่าอิงหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะลืมตาขึ้นมองอีกครั้งแววตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนหวานที่หลอมละลายความกลัวในใจเลนาอิงเอ่ยชื่อเธอเหมือนเป็นเสียงจากหัวใจเลนาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนปลายจมูกของพวกเธอสัมผัสกันลมหายใจอุ่นๆปะทะกันในความเงียบงันของค่ำคืนริมฝีปากของพวกเธอแตกกันอย่างแผ่วเบาเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกความหวังและความผูกพันแสงจันทร์ส่องกระทบเงาร่างของทั้งสองที่แนบชิดกันอิงยกมือขึ้นโอบรอบคอของเลนาอย่างช้าๆขณะที่เลนาประคองเอวของอิงไว้แน่นจากสัมผัสแผ่วเบากลับกลายเป็นจูบที่ลึกซึ้งและร้อนแรงขึ้นจังหวะหัวใจของพวกเธอเต้นประสานกันเหมือนท่วงทำนองเดียวเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆอิงกระซิบเสียงสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจเธอเองก็ทำให้ฉันอยากเริ่มต้นใหม่เลนตอบก่อนจะประทับจูบลงบนหน้าผากของอิงอย่างแผ่วเบาทั้งสองล้มตัวลงบนพื้นหญ้าอ่อนที่ปูด้วยกลีบดอกไม้เรืองแสงพวกเธอมองหน้ากันท่ามกลางแสงดาวที่ล้อมรอบทุกสัมผัสและทุกสายตาที่มองกันเต็มไปด้วยความหลงไหลที่ไม่ต้องการคำอธิบายเสียงลมเสียงใบไม้และเสียงหัวใจของพวกเธอกลายเป็นเสียงเดียวกันในค่ำคืนที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่งคืนนี้เป็นของเราอิงพูดด้วยรอยยิ้มที่ทำให้เลนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงและมันจะเป็นของเราตลอดไปเลนตอบก่อนที่เธอจะก้มลงมาประทับจูบที่ริมฝีปากของอิงอีกครั้งเป็นจูบที่แสนอ่อนโยนและเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่มีวันจางหาย